วันนี้เราจะมาทำกระทงอาหารปลากันค่ะนำอาหารปลาสีแดงนะคะเราจะมาทำเป็นฐานค่ะนำอาหารปลาจุ่มน้ำนะคะแล้วก็มาติดกันแบบนี้ค่ะโดยไม่ต้องใช้กาวค่ะสีแดงเราก็จะติดไปเรื่อยๆนะคะให้เป็นวงกลมให้ได้ประมาณ5รอบนะคะจัดให้เข้าที่เป็นวงกลมนะคะพักไว้ก่อนค่ะต่อไปเราก็จะมาทำกลีบนะคะเราก็จะผ่าเฉียงแบบนี้ค่ะก็จะได้2ชิ้นนะคะผ่าครึ่งสีเหลืองอีก1ชิ้นนะคะเมื่อผ่าครึ่งแล้วนะคะเราก็จะผ่าเฉียงอีกรอบนึงค่ะนำขนมทั้ง2สีนะคะมาประกบกันแบบนี้นะคะโดยให้สีเหลืองอยู่ตรงกลางค่ะเราก็จะได้กลีบลักษณะเหมือนใบไม้แบบนี้นะคะเราก็จะติดทั้ง3ชิ้นเข้าด้วยกันนะคะโดยอาศัยน้ำนะคะเมื่อติดเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะทำต่อไปอีกสักประมาณ10ชิ้นนะคะสีส้มเราจะมาทำเป็นรูปหัวใจกันนะคะแล้วก็จะหั่นเฉียงตรงกลางแบบนี้ค่ะนำชิ้นหนึ่งไปจุ่มน้ำตรงกลางแบบนี้นะคะแล้วมาประกบกันก็จะได้เป็นรูปหัวใจแบบนี้ค่ะต่อไปเราก็จะนำกลีบสีเขียวนะคะมาจุ่มน้ำแล้วก็ติดกับฐานของกระทงนะคะเราก็จะติดเป็นวงกลมรอบฐานกระทงสีแดงเลยนะคะหัวใจสีส้มนะคะมาวางข้างในอีกชั้นหนึ่งค่ะตรงกลางเราก็จะทำดอกไม้นะคะโดยใช้สีเหลืองกับสีเขียวนะคะผ่าครึ่งแล้วก็มาประกบกันเป็นแบบนี้นะคะนำดอกไม้สีเขียวที่เราได้นะคะจุ่มน้ำค่ะแล้วก็มาวางที่กระทงแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะลองทำกันดูค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะคะสวัสดีค่ะ